I came to Bangkok to fish many times in the past, but I realized that I've always been fishing at paid ponds like Bansaran Fishing Pond and also Pilot Pond. But this time, I wanted to try something different. So, welcome to Pranburi Dam.ขึ้นดิสวยตุ๊บอุ้ยกัดอยู่ใครเบรกหน่อยอุ้ยบิ๊กอุ้ยyes บูมว้าสวยว้าสวยมากว้าดอกใหญ่โอเคเดี๋ยวนะครับยาดินเดียวผักหมดโบกาโบกาโบกาอุ้ย how many 4 กิโลครึ่ง4 กิโลนี่ติด photo ไหม4 กิโลอุ้ยโอเคโอ้โอเคได้ โอเคบายบายบู เอ้ยโย sorry
อุ้ยอุ้ยฮู้บิ๊กอู้หูอุ้ยอู้สวยโอเคหย่อนนะ1 2 3อุ้ย yes อ่ะอู้บิ๊กโอ้เหยื่อฆ่าบิ๊กฮู้ป้าฮู้บิ๊ก yes อ่ะ shook วู้บิ๊กว้าเตินโอเค6-7 okay we try โอเคอุ้ยใหญ่จริง 6-7 โอเคอ๋อหรือฝ่า ว้า เห็นหรือเปล่าโอ้ โอ้ ใหญ่มากอุ้ย12 ปอนด์ ไหนเอ๊ะเต้นอะเต้น น่าจะ เว้ย ไม่โอเค นะโอเคโอ้ยโอเค yes โอเค thank you โอ้ยทีนึงครับสวยขอบคุณครับโอเคเย้น่าเรือ
Oh, hit. Mm. Ui. Ui. Ây dơ. Đi bả ơi. Shoo. Win. Yeah. Done. Go home. 2 ตัวบิ๊ก Okay lah, too big. Okay. โอเค Thank you for watching this video, and I'll catch you in the next one. Bye!